มารับประทานเนี่ยซื้อชงมาชงกินเนี่ยนะครับก็อาจจะไม่ต้องคำนึงว่าฉันก็ไม่ต้องการจะผอมหรอกแต่กินเพื่อผิวพรรณก็ได้เมื่อ ใช่ กี้ไหม พอล ฮะ ดความอ้วนได้เนี่ยเขามองไปในมุมของการลดค่าใช้จ่ายด้วยหลายๆๆคนกินอยู่หลาย ๆ อย่างมันกินซื้อทั้งคอลลาเจนเยอะมากบ้างลดความอ้วนครับบ้างดูเรื่องผิวพรรณซื้อแอสตาแซนทินซื้อวิตามินซีหลายคนซื้อทุกแบบครับเสียเงินเดือนหนึ่งประมาณนะครับ4,000-5,000 บาทกับการดูแลสุขภาพทั้งรูปร่างเลยแต่พอมาเจอ Blue Change ครับอย่างที่คุณวิลเลียมบอกครับลดทั้งตัวเลยอืมอย่างนี้ถูกต้องใช่ไหมครับถูกต้องครับผมเล่าให้ฟังแบบนี้ครับปัจจุบันในประเทศไทยนะครับมีอาหารเสริมที่เป็นแอสตาแซนทินเพียวนะครับปริมาณ2มิลลิกรัมนะครับขายอยู่โดยมีหมอท่านหนึ่งแพงมากนำเข้ามาในประเทศไทยกระปุกหนึ่งมี30เม็ดขายกันนะครับกระปุกละ1,200 บาทใช่นะครับแพงมากครับอันนี้แพงมากๆนะครับความจริงที่แพงเพราะว่าภาษีนำเข้าของประเทศไทย300%ถ้าเป็น Finish Product ครับวันนี้ถ้าเราอยากทานนะครับผม ครับ มองแบบนี้ครับผมมองถึงความคุ้มค่า อ่า นะครับความเขาเรียกว่าเป็น all in one นะครับถ้าวันนี้เราทานอย่างเดียวเราได้ทุกอย่างผมว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับนี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นคอนเซปต์ของวิวัฒนาการใหม่นะครับในการทานอาหารเสริม โอเคนะครับเนี่ยถามคุณนุ่นนิดนึงในฐา ครั นะ บ คุณนุ่นเขากินแล้วเขาลดจริงๆ7 โลเรื่องผิวพรรณครับคุณนุ่นเป็นไงบ้าง คือก่อนที่นุ่นจะมาทาน Blue Change นุ่นก็ลดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วลดมาหลายอย่างอดอาหารนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะสิ่งหนึ่งที่ต่างกันเลยก็คือเรื่องความไม่โทรมพูดง่ายๆก็คือว่าปกติถ้าเกิดเราอดอาหารอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเราไปหักโหมการออกกำลังกายเราทานน้อยๆเนี่ยต่อให้เราออกกำลังกายนะคะมันก็จะโทรมมันจะรู้สึกว่าตอบไปหมดหน้าเหมือนคนติดยาอะไรเงี้ยค่ะ ครับ แต่อันเนี้ยตั้งแต่นุ่นลดน้ำหนักมาเนี่ยไม่เคยมีใครทักว่าโทรมชัดๆเลยคุณพ่อเลยปกติจะถามว่าหนูติดยาเหรอลูกปกติถ้าเกิดผอมลงมาได้ขนาด คุณ นี้ พ่อ แส ถาม ดงว่า โหด ถ้าทานแล้วที่มีคนถามว่าทานแล้วกลัวจะเป็นลมอย่างเงี้ยไม่เป็นละ ไม่มีค่ะ อย่างแรกเลยที่เห็นชัดก็คือว่าผิวพรรณสดใสปกติ อาจจะมากกว่าปกติด้วยซ้ำเพราะว่าตั้งแต่นุ่นน้ำหนักลดมาเนี่ยหนุ่มเข้าตลอด นี่ เข้ามาทวงเงินตลอด เข้ามาทวงเงินตลอดว่านะประมาณนั้นแต่ว่าก็คือว่า1เนี่ยผิวพรรณจะสดใสจะไม่โทรมจะไม่รู้สึกว่าผิวพรรณแห้งอะค่ะ ครับ ทั้งที่ผ่านมามันเป็นหน้าหนาวอากาศแห้งมากจริงๆมันน่าจะมีผลต่อผิวเยอะแต่ว่าผิวนุ่นก็ปกติไม่มีอะไร หน้าไม่แห้งไม่ลอกเงี้ยค่ะดีมากแล้วก็อย่างที่2เลยก็คือเรื่องความกระชับ ครับ คือต่อให้เวลาที่เราลดน้ำหนักลงอะค่ะผิวมันจะย้อยตอนเด็กๆอาจจะไม่ค่อยรู้สึกแต่พอเราอายุเพิ่มมากขึ้นแล้วเราน้ำหนักอะค่ะเราจะรู้สึกได้ว่ามันไม่เหมือนเดิมเหมือนแบบผิวมันจะย้อยมันจะเหมือนแบบมีช่องว่างอะค่ะซึ่งทาน Blue Change แล้วผิวกระชับปกติจะรู้สึกแน่นเข้าไป แสดงว่านี่ก็เป็นคำถามต่อเนื่องได้เลย แล้วก็ ครับ ถามคุณนุ่นต่อจากคุณกฎชกรนะครับชลบุรีถามว่า ถ้าอย่างนี้ครับ คนที่เป็นภูมิแพ้หรือแพ้อาหารทะเลอยู่ หรือแพ้อะไรอยู่อย่างเงี้ยครับ ครับ บูเชนนี่มีส่วนประกอบของสารอาหารตัวไหนบ้างที่ทำให้เขาต้องหลีกเลี่ยง เพราะเขาแพ้อะไรบางอย่าง เพราะอย่างคอลลาเจน หรื เราก็รู้ว่าจากปลาเหมือนกันใช่ไหมฮะ ลองดูสิ คน ครับ ที่ทานแพ้อาหารทะเลนี่ทานได้ไหม โอเคครับ ก็เป็นความเข้าใจผิดส่วนใหญ่ของคนไทยเช่นเดียวกันครับกับเรื่องนี้นะครับความจริงแล้วนะครับคอลลาเจนคนแพ้อาหารทะเลก็ยังคงทานได้นะครับเพราะว่าอะไรครับโดยปกติแล้วคนที่แพ้อาหารทะเลนะครับเขาแพ้โปรตีนใหญ่นะครับเขาเรียกว่าแพ้พวกโพลีแซคคาไลด์นะครับของพวกปลานะครับแต่เนี่ยคือการสกัดย่อยทำให้มีขนาดอนุภาคเล็กลงนะครับทำให้สารเหล่านี้มันหายไปหมดแล้วนะครับอัตราการแพ้จึงน้อยลง แต่ผมไม่ได้บอกว่าไม่แพ้เลยนะครับคนที่มีอาการแพ้อาหารทะเลขั้นรุนแรงคือทานอาหารทะเลไม่ได้เลยกุ้งหอยปูปลาทุกชนิดไม่ได้เลยนะครับอันนั้นอาจจะทานไม่ได้เพราะว่าเขาอาจจะแพ้ทั้งโครงสร้างครับอันนี้อาจจะต้องดูเป็นworst case ไปเป็นเคสไปคงต้องถามเขาก่อนว่าวันนี้เขาทานปลาต้มสุกได้ไหมเขาทานปลานึ่งได้ไหมทานปลาทอดได้ไหมเพราะบางคนนะครับถ้าเกิดทำให้สะอาดจริงๆนะครับก็ยังคงทานปลาได้นะบางคนอย่างเช่นหลานผมอย่างเงี้ยครับแพ้กุ้งแต่ถ้าเกิดเป็นกุ้งที่แกะเปลือกนะครับล้างน้ำสะอาดเรียบร้อยกินจังเลยครับไม่แพ้เปลือกกุ้งครับอย่างนี้ก็มีเยอะเหมือนกันนะครับเพราะบางครั้งการแพ้เนี่ยเราตอบไม่ได้ว่าเขาแพ้ส่วนไหนแต่โดยส่วนใหญ่นะครับมักจะแพ้พวกเกร็ดพวกโปรตีนสายใหญ่ๆซึ่งเราถูกย่อยไปแล้วก็มักจะไม่ได้แพ้ครับนะฮะอันนี้ทานได้ บางคนก็แพ้กุ้งแกะเพราะไม่อยากแกะกินเอง อ๋อแพ้กุ้ง พอมีคน ถูกๆ แกะ ครับ ให้ปุ๊บไม่แพ้เลย ไม่แพ้เลย กิน จัง อยากบอกว่า เออ แพ้เลยให้คุณแกะ แล้ว ให้ ก็ครับ แล้วก็ส่วนที่ร่างกายเราแพ้เนี่ยคือร่างกายของเราเนี่ยนะครับไม่สามารถสร้างสิ่งที่มาต่อต้านได้ แต่ว่ามีสารสำคัญตัวหนึ่งที่อยู่ในบูเชนก็คือแอสตาแซนทีนที่ผมบอกไปแล้ว ตัวนี้สามารถเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายได้ แล้วทำให้ร่างกายเรามีเกราะป้องกันนะครับต่ออัตราการแพ้สิ่งที่เราเคยแพ้อยู่เพิ่มขึ้น เพราะนั้นครับบางท่านเนี่ยที่ทานเข้าไปอาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่เราเคยแพ้เรากลับไม่แพ้แล้วก็ได้ อันนี้ช่วยได้เช่นเดียวกันครับ
อื เป็น ม คำถามต่อเนื่องของคุณกฤษกรเลย เมื่อกี้พูดถึงแพ้ ครับ ทีนี้ไม่รู้เกี่ยวว่าแพ้ไม่แพ้ครับ ทานไปแล้วบางคนถ่ายหนักเลยที่เคยเจอนะครับ อา ทานเกี่ยวกับพวกชง ๆ อย่างเงี้ยครับ ทานไปปุ๊บปู๊ดป๊าด ๆ เอาไม่อ ที่ยู่ นี่มีไหมค ข รับ? องเราเป็นยัง มั ไง จะไป ครับ? กระตุ้นให้เราขับถ่ายได้ดีขึ้น หร หรื ื อ อ ยังไงไหมครับ? ถ้าปู๊ดป๊าด แต่ว่าการขับถ่ายปกติก็ เอ ถือว่าโอเค ๆ นะ เออ ๆ ๆ เพราะว่า ครับ หลาย ๆ คนอาจจะมีปัญหาเรื่องของการขับถ่ายอยู่พอดีเลย โอเค ก็เลยอยากจะถ่าย หาวิธีการอื่นไม่ได้เลย บางคนเนี่ยกว่าจะถ่ายนี่ 2-3 วันเนาะผู้หญิง ครับ ฉะนั้นว่าจะถามครับว่าเป็น 2 ประเด็น ทาน Blue Change ไปแล้วทำให้ถ่ายดี หรือทาน Blue Change แล้วทำให้ถ่ายไม่ดีครับ? โอเค อย่าง ผ งี้ มอธิบายอย่างงี้ครับ Blue Change คือโดยปกติต้องเล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนนะครับ โดยปกติผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกลุ่มลดน้ำหนักในประเทศไทยนะครับเกิน 50% มักจะทำให้ความเชื่อของผู้บริโภคนะครับ เชื่อว่าทานแล้วต้องถ่าย เนื่องจากว่าเขาจะผสมยาถ่ายกลุ่ม Senna ลงไปด้วย เพราะอะไรครับ เพราะว่าวันเนี้ยเราทุกคนส่วนใหญ่แล้วจะเชื่อว่า ถ้าทานแล้วถ่าย คือเราเอาพวกอาหารต่าง ๆ ที่เรากินเข้าไปออกมาจริงไหมครับ? แต่ความจริงแล้วสิ่งเนี้ยไม่ใช่เรื่องจริง อย่าลืมนะครับว่าเมื่อร่างกายเราทานอาหารเข้าไป กระเพาะ ลำไส้เล็ก เราได้ดูดซึมสารอาหารไปหมดแล้ว เราถ่ายเพียงกากออกมา สารอาหารพวกนี้เป็นพวกไขมัน โปรตีน คาร์โบไฮเดรต พวกเนี้ยครับจะทำให้เราอ้วน แต่กากที่ออกมามันไม่ได้เกี่ยวกับการลดน้ำหนัก แล้วตัวนี้นะครับก็ไม่ได้ผสมยาถ่ายอย่างที่คนส่วนใหญ่เขาทำด้วยนะครับ การถ่ายเนี่ยเป็นปกตินะครับ ก็คือถ่ายได้เป็นปกตินะครับ